เป็นคู่กับผมเครื่องโครงการที่มาติดแต่มีสั่งได้ค่ะกินเลยปะเนื้อหายไหมมันจะกินไหมนะใช่เอาไว้ใช่ใช่นี่มันจะหวานผ่านนะผ่านได้กินนะเค้กค่ะค่ะโอเคกิฟต์ now เรายังไม่ได้แปลลงที่ที่ผมก็จะตัดตัวอยู่ตรงปล่อยนี่คืออะไรไม่ไหนคือเรื่องชื่อมันก็ยู这个最快啊，那也不会说特别快。ขอให้มันพอไม่พอก็ไม่เป็นไรก่อนก็ได้เราก็เข้าใจเนอะค่ะสั่งได้ค่ะธรรมดา2ไม่ใส่ไข่เท่าไหร่คะ24ค่ะแล้วใส่ถุงให้แป๊บเดียวค่ะพ่ออยู่ห้องไม่ได้
36จ้าเอาใส่กล้วยค่ะกล้วยไข่ค่ะแล้วก็นะแป๊บนึงจ้าต้ม这个要辣酱更简单的，这个要辣酱更简单的，这个进京要很好。 เอาไข่กล้วยแล้วก็เอาธรรมดาโทษนะคะ 再多点。 Thank you.